ครับสวยงามมากครับเจ้าโตโยต้าเชียร่าครับโตโยต้าเชียร่าครับโอ้ป้ายเจงใหม่ครับเนาะนี่เป็นรถคลาสสิกเลยครับเพื่อนผมบอกว่าถ้าอยู่ที่มาเลเนี่ยสามารถซื้อบ้านได้เป็นหลังนะครับมูลค่าของมันนะครับแพงมากครับทางพุ่นเขานิยมครับเนาะนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมมาตามล่าที่ลำปางครับผมจะขับกับเจ๊งไฮ้ครับรถโตโยต้าครับเอากุญแจมาหน่อยครับโอ้นั่นเจ้าอ่ะไม่ติดครับอดเอากลับเชียงรายฮะให้เจ้าของเขาดีกว่าแต้เกียร์มันไม่ได้สตาร์ทเมืองแล้วกันแล้วผมจะได้ขับกลับเชียงรายไหมเนี่ยเราไม่ติดเดี๋ยวไฟหมดนะโอ้โหสุดยอดครับติดแล้วครับสวัสดีครับคอปราชาแนลครับสวัสดียำเจ้าที่ลำปางครับเดี๋ยวจะไปหาอย่างสดทอดกินยำเจ้านะครับจากคลิปที่แล้วนะครับอยู่ที่ร้านลูกป้านางครับร้านเพื่อนของเองครับที่เขาชิมกันตัวครับจุดหมายต่อไปครับร้านถัดไปเลยนี่อันนี้ก็เป็นรุ่งเรืองครับโอ้โหเสียงรถดังมากครับรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งนะครับอยู่ติดกับร้านเพื่อนผมเลยนะครับร้านของอีป้อของเพื่อนครับอ๋อครับก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งรุ่งเรืองครับคุณถึงว่าอร่อยนะครับอยู่นี่เลยครับทางเข้าวัดย่าเป้าครับตรงแยกย่าเป้าครับเดี๋ยวเราไปดูในร้านนะครับว่ามีอะไรอย่างน่ากินพ่องนะครับโอ้โหร้านเป็นใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่สุดยอดครับไปดูเมนูครับน่าจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับเนาะดูครับอันนี้มีทั้งหมูและเนื้อเหรอครับอันนี้เนื้อเหรออันนี้เนื้อเจ้าอันนี้หมูอ๋อนี่เนื้อครับแยกหม้อเลยนะครับเนาะนี่หมูครับสุดยอดครับเดี๋ยวผมเอาเนื้อดีกว่าเอาเป็นเกาเหลาเนื้อดีกว่าครับเกาเหลาเนื้อพิเศษเลยนะครับกับข้าวเปล่านะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเนื้อขออนุญาตถ่ายนะครับสุดยอดครับเนื้อน่ากินมากครับหมูลวกอร่อยใช่น้ำจิ้มเขาเด็ดมากจิ้มเด็ดมากใช่พี่เมื่อกี้ผมสั่งเป็นเกาเหลาเนื้อไปโอเคพี่ต้องลองนะเหรอฮะต้องลองค่ะหมูลวกใช่ไหมฮะใช่หมูลวกพี่ลวกรวมหมูด้วยนะครับกับเกาเหลาเนื้อครับโอ้โหนะครับโอ้นี่ครับเป็นน้ำจิ้มครับสูตรเด็ดครับน่าจะเป็นน้ำจิ้มมะขามหรือเปล่าเนาะมีมะขามเปี๊ยะทีนึงมีมะขามส้มนะครับใส่ตัวแล้วก็มาลวกจิ้มกับหมูครับโอ้เดี๋ยวรอติดตามชมครับสุดยอดครับอ๋อนี่ครับคนมีลูกจิ้นขายด้วยนะครับลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นนะครับ260ลูกชิ้นหมูนะครับ90 180 180นี่ครับเป็นถุงๆแบบนี้ครับนี่สุดยอดครับด้านนี้ครับผักสดๆครับบริการตัวเองครับช่วยตัวเองครับสุดยอดครับแหมโอ้ทางด้านนี้มีกาแฟนะครับกาแฟสดเลยนะนี่ครับลูกทุ่งรุ่งเรืองก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อครับนี่เกาเหลาเนื้อพิเศษของผมมาแล้วครับดูครับสดห่อนยำเจ้าครับน่ากินมากครับนี่ครับนี่เป็นเนื้อครับเนื้อลวกนี่ครับแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อครับเสียดายแบบนี้ลูกชิ้นเอ็นนะครับเปิ่นยังทำบัลเล่เถอะครับเดี๋ยวชิมรสดูก่อนครับกลมๆละเดี๋ยวปรุงเพิ่มเลยผมจะปรุงเป็นแนวเกาเหลาทำเนาะใส่พริกเล็กน้อยโอ้โหเล็กน้อยวะพริกโจโล่ครับผู้จ้าก็พริกโจโล่นี่ต้องสาทั้งหน่อยครับแล้วก็ขอน้ำส้มครับนี่ผมนี่ชอบพริกน้ำส้มนะครับใส่ลงไปครับเยอะๆเลยสุดยอดครับ
โอ้แล้วเปิดมีทัวร์เลยนะครับเนาะถ้าใส่มักทัวร์ใส่ไว้ครับครับอันนี้ครับพริกครับพริกแดงใส่ไปครับครับโอ้ครับคลุกเข้ากันครับกินกับข้าวครับส่วนน้ำมันห่อครับโอเคขอตั้งกล้องแป๊บนะครับโอ้หิวมากครับตอนนี้โอเคครับโอ้ยก๋วยเตี๋ยวครับแต่ตอนนี้แดดส่องหน้ามาครับโอ้โหดูครับแสงมันแจ้งน้องหน่อยครับขออนุญาตใส่แว่นนะครับมันจ้ามากครับนี่ใส่แว่นจะได้อยู่เท่ขึ้นอีกนิดนึงโอเคดูครับก๋วยเตี๋ยวเขาครับชิมกับน้ำซุปก่อนครับมีปรุงได้ที่หรือยังนะครับอร่อยผมจะกินนะครับข้าวเปล่าครับมันมีผักเลยนะผักสุดยอดข้าวเปล่านี่ผมจะโรยน้ำปลาสักนิดนึงครับเพิ่มความเค็มนะครับชิ้นโตๆครับกินเนื้อมันล้ำครับกินเนื้อล้ำมากแสงแดงมากครับข้าวที่มาส่องเข้าหน้าลาดเลยเนาะยี่หนามีแว่นเราจะลองเนื้อครับเนื้อกินน้ำโตครับรักก็รักครับเขาจะเอามากินเนี่ยสดทอดมันเหมาะกับยอดครับลูกเดียวกันโอ้แม่ตานี่ก็คุณทำมาดูครับได้ลงมานี่ครับส่วนครับหลายอย่างเลยเป็นอะไรก็เป็นม้ามันครับเมมก๋วยเตี๋ยวหมูกับเนื้อเนี่ยมันแยกหม้อเลยครับถ้าท่านใดแบบมากินหมูหรือว่าท่านใดมากินเนื้อแยกหม้อให้ชัดเจนนะจริงนะนี่อะไรครับอันนี้หมูลวกค่ะนี่ของขึ้นชื่อของที่นี่ นี่ครับหมูลวกครับ มีน้ำจิ้ม โอ้โหกับน้ำจิ้มครับเดี๋ยวผมทายให้ดูอีกทีนะครับนี่ครับสุดยอดครับลองชิมก่อนครับเทสก่อนครับเทสก่อนมองเห็นนะครับนี่กลมกล่อมลงหน่อยครับนี่ครับครับหมูลวกครับส่วนจะลวกแล้วก็ใส่เหมือนครับมันครับหอมเจียวนะครับเนาะกระเทียมเจียวอะไรสักอย่างครับแล้วก็มีเนี่ย
ตับด้วยนะครับใส่ใบปืนนะครับออมด้วยพักอันนี้ครับพักกะหล่ำครับโอเคเดี๋ยวลองชิมดูครับนี่เป็นหมูลวกครับจิ้มกับน้ำจิ้มเหมือนกับน้ำจิ้มมะขามนะครับเนาะทางลำปางเนี่ยผมจะกินน้ำจิ้มมะขามกันเยอะครับมันจะเยอะเป็นกินเป็น เป็นนี่ของเพื่อนนะครับชิมครับนี่หมูข้นนุ่มนะครับกินกับน้ำจิ้มมะขามพักครับอร่อยฮะมันเหมือนเป็นไส้คล้ายๆเป็นน้ำปลาหน่อยๆแล้วก็มีกระเทียมเจียวครับกับน้ำมันมานะครับอร่อยมากครับกินผักกะหล่ำสุดยอดครับเมนูหมูลวกจิ้มครับอันนี้กี่บาทครับ50 บาทนะครับโคตรจริงเหรอเนี่ย50 บาทธรรมดา50-70นะครับแล้วแต่ครับจานนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรอร่อยครับกินมันรวมกันนี่ครับมีทั้งหมูครับมีตับครับตับกินกับน้ำจิ้มมะขามครับอร่อยครับเพื่อนกินมะขามจะออกหวานๆเผ็ดๆมีส้มหน่อยๆครับอร่อยมากครับพลังครับสุดยอดครับหมูมันนุ่มเลยครับแต่นี่ไม่ใช่หมูเนื้อติดพันนะเป็นกินหมูจุกลวกเปิดเมนตับด้วยนะครับแต่ลองกินกับข้าวดูครับเวลาเอาพบไปโดนกระเทียมเจียวเนี่ยเอาไปมาทางด้านเนื้อครับไม่ได้เปรียบครับกินได้ทั้งหมูทั้งเนื้อครับได้2 อย่างเลยเดี๋ยวกินเสร็จก็จะเดินทางไปแวะแอลที่ระยองนะครับซื้อปลาส้มซื้อวัตถุดิบไปทำเมนูเด็ดนะครับกินหมูลวกคนเดียวครับไม่มีใครช่วยเลยครับนี่
ป่าหน่อยๆอร่อยครับนะครับเกล็ดจะมีน้ำจะเอาน้ำจิ้มมะขามนะครับใส่กินตามสูตรนะครับเราก็หมดนะครับแล้วจะถั่วงอกต่อด้วยตัวนี้ครับน้ำจิ้มมะขามครับน้ำจิ้มมะขามพวกข้างมีเหล่ครับนี่แหละเห็นคนเดียวครับไม่มีใครช่วยกินแปลกดีครับเลยทำลายอย่าลืมทำเมนูนี้เซ็นเซอร์เริ่มร้อนนะครับชุดยอดครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติของทางร้านครับ42 ปีที่แล้วก็เปิดมาใกล้เคียงกับร้านลูกปนาเลยนะครับข้างๆกันในร้านเปื่อนเนี่ยครับร้านก็ตั้งอยู่ที่เนี่ยครับวัดยะเป้าครับนี่มีเบอร์โทรตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาปักมุดไว้ให้นะครับถ้ามาถูกก็โทรหาเบอร์นี้ก็ได้นะครับต้องเดินทางต่อแล้วครับหลังจากที่อิ่มแล้วนะครับตอนนี้อิ่มอร่อยมากครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในร้านในข้างครับนี่ครับผมกินฟังจะเป็นล็อกทางนี้ครับเพราะว่าทางคุณมีเมื่อกี้มีเสียงเพลงครับร้านมันก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่ครับโอเคครับเดินทางต่อไปครับจะไปเอาไหนต่อเราติดตามชมนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ